ผู้ชมครับเรื่องของความขัดแย้งรัสเซียกับยูเครนก็ดูเหมือนว่ายูเครนนั้นเริ่มที่จะเสียท่าให้กับรัสเซียเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยว่ากองทัพของรัสเซียสามารถควบคุมหมู่บ้านออลิฟกานะครับในภูมิภาคโดเนสซึ่งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนได้เพิ่มอีก1หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้อยู่ห่างจากเมืองอัฟดิฟกาไม่ถึง10กิโลเมตรนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ทหารยูเครนที่ถอยร่นเนี่ยออกจากอัฟดิฟกาก็ไปประจำการอยู่ที่ออลิฟกาเนี่ยครับปรากฏว่ากองทัพรัสเซียนั้นรุกตามไปนะแล้วตอนนี้ก็ยึดหมู่บ้านนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนอกจากนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าจากการยึดหมู่บ้านออลิฟกาแล้วก็พบว่าตอนนี้เนี่ยครับกองทัพของรัสเซียนั้นเคลื่อนกำลังมุ่งไปทางตอนใต้ของหมู่บ้านเซมินิฟกานะครับซึ่งก็มองว่าอีกไม่นานรัสเซียน่าจะยึดหมู่บ้านนี้เพิ่มเติมได้อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลของยูเครนนั้นยังไม่ได้ออกมายืนยันการสูญเสียหมู่บ้านออลิฟกาให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียนะครับปัญหาการขาดแคลนอาวุธทำให้ยูเครนนั้นต้องหันไปพึ่งพาโดรนเพื่อต่อสู้กับกองทัพรัสเซียมากขึ้นซึ่งทางด้านมิคไคโลเพโดลอฟรัฐมนตรีด้านการเปลี่ยนแปลงดิจิตอลแสดงความมั่นใจว่าหากได้รับเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศเพิ่มเติมยูเครนจะสามารถผลิตโดรนเกินเป้าหมาย1ล้านลำที่วางแผนเอาไว้ในปีนี้และบอกด้วยว่ามันอาจจะผลิตได้ถึง2ล้านลำกันเลยทีเดียวในขณะที่ทางด้านพลเอกอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยูเครนระบุว่าการพัฒนาโดรนคือภารกิจสำคัญในเวลานี้และยูเครนนั้นกำลังมองหาแนวทางใหม่ในการช่วงชิงความได้เปรียบเชิงคุณภาพเหนือรัสเซียที่ก่อนหน้านี้มีความได้เปรียบยูเครนอยู่หลายด้านซึ่งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมายูเครนและรัสเซียยกระดับการใช้โดรนในการสู้รบทั้งในแนวหน้าการปะทะไปจนถึงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารไม่ว่าจะเป็นพลังงานแล้วก็คมนาคมอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก็ประกาศจัดตั้งกองกำลังชุดใหม่นะครับแยกต่างหากซึ่งจะทำหน้าที่เกี่ยวกับโดรนโดยเฉพาะการพัฒนาโดรนระบบใหม่ๆรวมถึงการใช้งานโดรนและควบคุมโดรนในการเข้าโจมตีทางด้านรัสเซียครับดูเหมือนว่านะคะรัสเซียเองนั้นจะบุกแล้วก็รุกคืบเข้าไปเนี่ยคือไม่ใช่แค่ทั้ง2หมู่บ้านเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเนี่ยล่าสุดนี้มีการเปิดเผยนะคะจากหัวหน้าฝ่ายบริหารการทหารของยูเครนเซอร์ฮีป๊อปโก้เนี่ยบอกว่าทางการของรัสเซียได้มีการยิงขีปนาวุธนำวิถีแล้วก็จรวดร่อนจากหลายทิศทางเนี่ยมาถล่มที่เมืองหลวงยูเครนซึ่งเป็นเหตุให้อพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัยโรงเรียนอนุบาลโรงงานอุตสาหกรรมได้รับความเสียหายจำนวนมากรวมไปถึงพลเรือนได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย10รายนะคะการที่ทางการรัสเซียเนี่ยได้มีการใช้ทั้งขีปนาวุธนำวิถีจรวดร่อนยิงมาถล่มที่กรุงเคียฟหรือว่าที่ยูเครนนั้นกลายเป็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพยูเครนณวันนี้ไม่สามารถสกัดขีปนาวุธแล้วก็จรวดร่อนเหล่านี้ได้ทั้งหมดขณะเดียวกันยังบอกด้วยเนี่ยนะคะว่าหน่วยฉุกเฉินของยูเครนกำลังพยายามทำงานอย่างหนักในบริเวณที่ถูกโจมตีขณะที่กระทรวงกลาโหมเนเธอร์แลนด์นะคะออกแถลงการว่ารัฐบาลของเนเธอร์แลนด์กำลังมีการจัดส่งทั้งเครื่องบินขับไล่เครื่องกระสุนโดรนลาดตระเวนส่งให้กับทางด้านของยูเครนค่ะครับในขณะที่ก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับว่าในส่วนของฝรั่งเศสเองหรือว่าชาติสมาชิกนาโต้บางชาตินั้นเนี่ยครับมีความเห็นพร้อมต้องกันกับทางด้านเอมานูเอลมาครงในการที่จะส่งกำลังทหารเนี่ยเข้าไปช่วยยูเครนรบกับทางด้านกองทัพรัสเซียเมื่อวานนี้เราก็เล่าข่าวไปว่าหน่วยข่าวกรองของรัสเซียเนี่ยก็ตรวจพบนะว่าฝรั่งเศสนั้นเตรียมทหารเอาไว้ประมาณสัก 2,000 นายในการที่จะส่งไปช่วยยูเครนรบเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายกรัฐมนตรีเดนิชไมฮาวของยูเครนนะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อของสเปนบอกว่ายูเครนเนี่ยมีกองกำลังติดอาวุธและกองกำลังป้องกันตัวเองเนี่ยเรามีทหารเพียงพอแล้วนะไม่ต้องการเลยทหารนาโต้ที่จะมาช่วยรบเนี่ยนะครับวันนี้ขอ1ส่งครูฝึกมาช่วยฝึกทหารยูเครน2เนี่ยนะฮะเร่งอบรมในด้านต่างๆด้านโลจิสติกด้านการสื่อสารและที่สำคัญนั้นเนี่ยครับก็คือต้องการอาวุธไม่ว่าพิสัยไกลพิสัยใกล้เงินทุนสำหรับยูเครนอันนี้คือเราต้องการทหารเนี่ยไม่ต้องมาช่วยเราไม่ต้องการเรามีพร้อมแล้วเรื่องของทหารพร้อมที่จะสู้นะครับแต่เราไม่มีอาวุธเราไม่มีเงินทุนขณะเดียวกันนั้นดามิโตรคุเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนก็ได้มีการพูดคุยกับทางด้านพลเอกร็อบบาวเออร์นะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการทหารของนาโต้เดินทางไปเยือนยูเครนนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พลเรือเอกร็อบบาวเออร์เนี่ยนะครับเดินทางไปเยือนยูเครนนะครับหลังจากที่เกิดสถานการณ์ความขัดแย้งแล้วก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประเทศสมาชิกนาโต้เนี่ยให้การช่วยเหลือยูเครนต่อเนื่องครอบคลุมเพื่อต่อต้านการเปิดปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียก็เรียกร้องให้นาโต้เนี่ยช่วยสนับสนุนเนี่ยครับยูเครนเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธไม่ว่าการส่งครูฝึกไปในยูเครนรวมถึงการติดตั้งการซ่อมบำรุงอาวุธต่างๆเนี่ยในประเทศยูเครน
คุณเลบานนั้นยังเน้นย้ำถึงความสำคัญในการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการจัดหาอาวุธและยุทโธปกรณ์สำคัญนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้2ฝ่ายนั้นก็มุ่งเน้นไปที่โอกาสในการร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของยูเครนและพันธมิตรตลอดถึงการคาดหวังในการประชุมสุดยอดนาโต้ของสหรัฐด้วยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการช่วยเหลือฝั่งของยูเครนเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นซึ่งเรื่องของการส่งครูฝึกเนี่ยครับไปฝึกทหารในประเทศยูเครนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะมาครงเนี่ยก็เคยพูดนะว่าควรจะส่งเข้าไปฝึกในยูเครนแต่ว่าทางอังกฤษนั้นเนี่ยเดวิดคาเมรอนก็บอกว่าไม่ได้หรอกส่งไปฝึกในยูเครนนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะเป็นเป้าโจมตีของรัสเซียเพราะรัสเซียจะตรวจจับได้ว่าคุณฝึกทหารอยู่ที่ไหนนะฮะรัสเซียก็โจมตีเข้าไปแล้วสิ่งที่มันจะเกิดก็คือว่าครูฝึกของชาติตะวันตกนั้นก็จะเสียชีวิตนั่นเองครับนะแต่ก็ชัดเจนว่าวันนี้ยูเครนบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือเรื่องของอาวุธไม่ใช่กองกำลังทหารนะคะที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลืออีกหนึ่งประเด็นกรณีเรื่องของการส่งมอบอาวุธหรือว่าความช่วยเหลือเรื่องของงบประมาณต่างๆเนี่ยแม้ว่าณตอนนี้สภาคองเกรสยังค้างคาอยู่นะคะว่างบประมาณในการช่วยเหลือยูเครนนั้นจะไปต่ออย่างไรแต่ว่าถ้าไปดูสหภาพยุโรปหรือว่าบรรดาสมาชิกของสหภาพยุโรปเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานว่าทรัพย์สินที่ยึดมาจากรัสเซียจะทำยังไงต่อไปจะเอาส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วก็ไปช่วยเหลือยูเครนหรือไม่นะคะขณะเดียวกันเนี่ยทางการของรัสเซียอย่างเดมิตรีเปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียเนี่ยออกมาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าการที่ทางการของสหภาพยุโรปเนี่ยนำเรื่องของทรัพย์สินที่อายัดหรือว่ายึดไปจากรัสเซียแล้วนำไปเป็นส่งมอบให้กับทางด้านของยูเครนหรือว่าไปซื้ออาวุธให้กับยูเครนหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและสหภาพยุโรปนั้นจะตกเป็นเป้าหมายของการดำเนินคดีไปอีกหลายทศวรรษเหมือนกับที่มาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะคะบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเท่ากับว่ารัสเซียนั้นจำเป็นต้องมีการตอบโต้ทั้งเรื่องของการชิงทรัพย์เรื่องของการลักขโมยอย่างโจงแจ้งเรื่องมันเริ่มมาจากที่โจเซฟวอร์รอลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศเนี่ยกำลังมีการผลักดันแผนการก็คือว่าเขาต้องการที่จะนำดอกเบี้ยที่ได้จากทรัพย์สินของรัสเซียที่มีการอายัดเอาไว้แล้วก็ไปซื้ออาวุธส่งมอบให้กับทางการของยูเครนซึ่งประมาณการว่าข้อเสนอมูลค่าตรงนี้เนี่ยจะใช้เงินทุนราวๆ 3,000 ล้านยูโรขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าสหภาพยุโรปเองเนี่ยมีการอายัดทรัพย์สินต่างๆที่ธนาคารกลางรัสเซียถือครองอยู่ในสหภาพยุโรปแล้วราว 200,000 ล้านยูโรด้วยกันส่วนหนึ่งก็มาจากมาตรการคว่ำบาตรที่ลงโทษเล่นงานรัสเซียและก็ขณะเดียวกันเงินทุนส่วนใหญ่ถือครองโดยยูโรเคลียร์องค์กรที่ทำหน้าที่รับฝากหลักทรัพย์ชำระราคามีการส่งมอบหลักทรัพย์ระหว่างประเทศภายใต้แผนของสหภาพยุโรปเนี่ย 90% ของเงินที่ดึงออกมาจากดอกเบี้ยจะถูกนำไปป้อนเข้าสู่กองทุนเพื่อใช้เป็นทุนสำรองค่าใช้จ่ายด้านอาวุธสำหรับยูเครนอีก 10% ที่เหลือจะถูกป้อนเข้าสู่งบประมาณของสหภาพยุโรปเพื่อไปเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมป้องกันตัวเองของยูเครนแต่พอพูดถึงประเด็นเรื่องนี้นะคะหลายชาติสมาชิกอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นอย่างเยอรมนีเองเนี่ยวันนี้ก็ต้องระมัดระวังความเคลื่อนไหวต่างๆเพราะว่าเขาก็กังวลใจว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อระบบการเงินของยุโรปด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ